ต้นนี้เป็นไม้ที่เคยได้ยอดเยี่ยมจากจังหวัดกระบี่วิธีการทำกิ่งเนี่ยผมจะทำกิ่งแปลกๆนะครับคือทำกิ่งสไลด์มานะฮะด้วยโครงสร้างของเขานะครับโยกไปทางด้านซ้ายนะครับผมก็จะทำกิ่งทิ้งมาทางด้านขวาเหมือนแมมมอสนะฮะผมก็เลยเรียกมันไอ้แมมมอสนะฮะต้นนี้เขาจะเหมือนคล้ายๆช้างแมมมอสอะไรเงี้ยนะครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีทัวร์สเตชันมาดูความเคลื่อนไหวของสวนบอนไซปองสาย5เดือนมีนาคม 2569 นะครับมาดูความเปลี่ยนแปลงของบอนไซในสวนนะครับซึ่งมีได้เพิ่มมาใหม่บ้างนะครับแล้วบางต้นก็จำหน่ายออกไปครับต้นที่มาใหม่นะครับก็บางต้นเนี่ยผมนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับก็ดูได้นะครับว่ามีต้นใดบ้างติดตามมาครับต้นแรกเป็นต้นเทียนทะเลนะครับที่ผมได้มาเนี่ยอยู่ในกระถางใหญ่นะครับแล้วผมนำมาเปลี่ยนดินนะครับต้นนี้ไม่ได้เปลี่ยนกระถางต้นนี้นำมาเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่นะครับแล้วก็ตัดแต่งใหม่นะตอนที่มานั้นพุ่มเยอะพุ่มใหญ่นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนวัสดุปลูกก็ตัดแต่งใหม่ครับตอนนี้เริ่มงามดีแล้วนะครับพอเริ่มงามนะครับถ้าเราปล่อยไว้ให้ยืดๆนะครับเราก็เขาจะไม่ค่อยแตกด้านในนะเทียนทะเลก็พอได้ช่วงหนึ่งนะครับยอดที่เขายืดออกมาแบบนี้นะฮะเราก็มาตัดยอดทิ้งเขาจะแตกข้างในให้เรานะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับต้นนี้ก็เป็นต้นเทียนทะเลนะครับเป็นต้นที่ทรงกึ่งตกนะฮะแล้วก็ผมมาแกะซากเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทาลัมซัลเฟอร์นะครับรักษาผิวไม้เอาไว้นะฮะผิวก็จะออกขาวๆนะครับแล้วก็ดูตัดกับสีของลำต้นนะฮะเนี่ยนะฮะถ้ายอดมันมีแบบนี้นะครับเราตัดออกนะครับเทียนทะเลนะครับเมื่อไม้แข็งแรงนะครับเขาจะไปแตกข้างในอย่างเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยพอเขาเริ่มแตกด้านในนะฮะอีกไม่นานนะครับก็จะเป็นพุ่มได้เร็วครับเดี๋ยวไปชมต้นต่อไปครับต้นนี้เป็นต้นหมากเมเปิลนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะคุ้นตานะฮะเพราะว่าต้นนี้เป็นต้นที่ผมสร้างมานานแล้วนะครับเป็นต้นกิ่งตอนรุ่นแรกเลยนะฮะที่ผมได้สายพันธุ์มาจากไต้หวันนะครับแล้วลงดินเอาไว้นะครับผมขุดขึ้นช่วงปีน้ำท่วมนะฮะหนีน้ำท่วมแล้วก็สร้างมาตั้งแต่ปี54นะครับตอนนี้ก็เป็นทรงแล้วนะฮะวันนี้กำลังแตกใบอ่อนเลยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ตัดแต่งครับหมากเมเปิลเลี้ยงง่ายนะครับไม่ค่อยมีโรคไม่ค่อยมีแมลงรบกวนนะครับแล้วก็ถ้าตัดแต่งบ่อยๆนะครับเขาจะยิ่งแน่นขึ้นนะฮะขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะครับอันนี้เป็นต้นที่น่าจะเห็นกันประจำนะครับเป็นต้นรักต้นหนึ่งนะครับที่เลี้ยงไว้นานแล้วนะฮะด้วยเหตุผลที่ว่าต้นนี้นะฮะพอเขารอดมาหลังช่วงน้ำท่วมนะฮะก็เป็นต้นแม่พันธุ์ที่เล่นกันทั่วๆไปในบ้านเราเนี่ยนะครับก็ต้นเนี้ยเหมือนเป็นต้นแม่พันธุ์ของต้นอื่นๆนะครับต้นนี้เป็นต้นม่วงเจริญตัวใบใหญ่นะครับเป็นทรงกลุ่มกอ5 ลำนะครับที่เริ่มเป็นฟอร์มแล้วนะฮะต้นนี้ก็เป็นต้นที่กิ่งตอนลงดินไว้แล้วก็ขุดโครงสร้างขึ้นมาทำนะฮะนี้อยู่ในช่วงเลี้ยงรายละเอียดนะครับก็เปลี่ยนลงในกระถางจริงแล้วนะครับในกระถางประมาณ40 เซนนะครับขนาดก็กำลังดีนะฮะคนเดียวยกสบายๆนะครับแล้วก็โครงสร้างดีมากนะครับโคนสวยนะอันนี้ก็เป็นม่วงเจริญตัวใบใหญ่ทรงกลุ่มกอครับต้นนี้เป็นต้นตะโกหนูใบกลมนะครับจริงๆแล้วต้นนี้มันจะดูได้2 อย่างนะจะเป็นทรงต้นก็ได้หรือโคนคู่ก็ได้แต่ในตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าเป็นไม้ทรงต้นนะครับเพราะว่าลำต้นขึ้นมาแล้วต้นแยกไปเป็นต้นง่ามนะฮะหรือคนเล่นรุ่นเก่าจะเรียกไม้สังกังนะครับหรือไม้ง่ามนะครับต้นนี้ก็กำลังฟื้นตัวจากช่วงหน้าหนาวนะฮะหยุดไปนานนะครับตอนนี้เข้าเดือนมีนามาเริ่มแทงใบอ่อนนะครับช่วงหน้าหนาวนั่นไม่แตกใบเลยนะครับใบอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับตอนนี้เริ่มแตกกิ่งก้านมาแล้วนะฮะเริ่มแทงใบอ่อนมาแล้วนะครับม่วงหนูลากลุ่มกอครับต้นนี้คนดีมากนะครับแล้วก็อยู่ในกระถาง45 เซนนะฮะขนาดก็คนเดียวยกนะครับ
อยู่ในช่วงสร้างรายละเอียด ไม้ที่ได้สักประมาณ 7-80% นะครับผมก็จะลงกระถางจริงเลยแล้วมาสร้างรายละเอียดในกระถางจริงเลยนะครับแล้วก็จะช้านิดนึงนะครับแต่ว่าข้อหรือระยะจังหวะอะไรพวกนี้มันจะควบคุมง่ายนะครับโดยเฉพาะไม้ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับถ้าเราเลี้ยงในกระถางจริงเลยนะครับปลายเนี่ยข้อเขาจะถี่นะครับแล้วก็ควบคุมการเจริญเติบโตนะฮะช่วงสร้างรายละเอียดเนี่ยงานจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาเลี้ยงในนี้เราจะทำได้ทันนะครับถ้าอยู่ในกระถางใหญ่บางครั้งมันโตเร็วทำไม่ทันนะครับอันนี้เป็นโมกหนูลาทรงกลุ่มกอนะครับต้นนี้เป็นโมกหนูลาเช่นกันครับต้นนี้ทำคลิปไว้หลายคลิปมากนะครับในคลิปตอนได้ตอไม้มาทำอย่างไรนะครับเป็นคลิปที่ผมทำได้หลายตอนมากนะฮะถ้าจำไม่ผิดประมาณ5 หรือ 6 EP นะครับแล้วก็เว้นระยะไปช่วงหนึ่งเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยไม้มันซุดนะครับเลี้ยงยังไงก็ไม่งามนะครับแล้วก็ผมเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะครับตอนนี้เริ่มฟื้นตัวนะฮะเริ่มกลับมางามอีกครั้งแล้วนะครับตอนนั้นผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นอะไรนะโมกหนูลาเนี่ยถ้าเขาซุดลงไปเนี่ยหรือใบเหลืองเนี่ยจะแก้กลับยากมากนะครับใช้เวลานานมากนะครับผมใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าจะทำให้เขากลับมาสมบูรณ์ได้อย่างเดิมนะครับอันนี้ก็เริ่มที่จะเป็นทรงแล้วผมก็เหมือนเดิมฮะผมก็มาเลี้ยงรายละเอียดกิ่งในกระถางจริงเลยนะครับลดกระถางมาแล้วนะครับนี้ก็ติดตามได้นะครับอาจจะทำใน EP ต่อๆไปนะครับว่ารูปทรงเขาเหมือนกับตอนที่เราออกแบบไว้เมื่อหลายๆ EP ที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับก็อนาคตอาจจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เริ่มฟื้นตัวดีนะครับอันนี้โมกหนูลายเช่นกันครับต้นนี้นะครับเดี๋ยวจะตอนนี้เขาเป็นช่วงใบอ่อนนะครับถ้าใบแก่ผมจะริดใบแล้วก็เข้าลวดอีกครั้งหนึ่งนะครับทำชั้นให้ชัดเจนขึ้นนะครับอันนี้เป็นช่วงที่ถ้าเป็นช่วงที่ไม้ใบอ่อนนะครับเราจะไม่ริดใบเขานะครับเพราะริดใบเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยโทรมนะครับเพราะช่วงที่เขาแตกใบอ่อนเนี่ยเขากำลังแข็งแรงกำลังหากินนะครับถ้าเราไปริดใบออกอีกเหมือนกำลังกินอยู่ดีๆแล้วไปให้เขาหยุดกินนะครับเขาก็จะชะงักหรืออาจจะทำให้ต้นไม้โทรมได้นะครับเพราะฉะนั้นไม้อ่อนใบอ่อนทุกชนิดนะครับเราจะไม่ริดใบนะครับเราต้องรอใบแก่ก่อนใบแก่ในที่นี้หมายความว่าสักอย่างน้อย3 เดือนขึ้นไปนะครับหลังจากที่เขาใบอ่อนมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นโมกหนูลาเช่นกันนะครับต้นเพมหน้าต้นนี้เป็นโครงสร้างที่ขุดจากสตูลนะครับในเมื่อสักประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับต้นนี้วิธีการทำกิ่งเนี่ยผมจะทำกิ่งแปลกๆนะครับคือทำกิ่งสไลด์มานะฮะด้วยโครงสร้างของเขานะครับโยกไปทางด้านซ้ายนะครับผมก็จะทำกิ่งทิ้งมาทางด้านขวานะครับแล้วก็จะทำกิ่งไม่ใหญ่พุ่มไม่ใหญ่มากนะครับพุ่มเล็กๆนะครับแล้วก็ให้ไล่ไปทางนี้นะฮะให้น้ำหนักลงมาทางขวามือนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่รายละเอียดนะครับผมทำเคยลงใน Facebook นะครับเป็นลงรูปเอาไว้นะครับแต่น่าจะยังไม่ได้ทำคลิปนะครับลงรูปไว้ตั้งแต่ตอนที่ไม้เริ่มตั้งกิ่งนะครับช่วงที่ทำกิ่งใหม่ๆนะครับจะมองกันไม่ค่อยออกนะครับดูกันไม่ค่อยรู้นะฮะว่าพุ่มเขาจะเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้เริ่มได้พุ่มแล้วนะครับแล้วก็พวกนี้อีกหน่อยชั้นเขาจะชัดนะครับแล้วผมจะซอยแยกชั้นนะครับแม้ว่าพุ่มเขาจะเล็กๆแบบนี้นะฮะบางคนก็จะเรียกกันว่าทำพุ่มแบบก้อนเมฆนะครับหมายถึงว่าก้อนเล็กๆก้อนเมฆหมายความว่าต้นไม้เนี่ยเราต้องการให้พุ่มของเขาเนี่ยพลิ้วไหวนะครับเหมือนเมฆลอยนะฮะอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนใช้ในลักษณะไม้ที่เป็นทรงลีลานะครับแล้วต้องการให้พุ่มเนี่ยพลิ้วไหวนะครับและพุ่มจะไม่ใหญ่มากนะครับเล็กๆไล่ไปนะครับโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยการที่จะทำพุ่มก้อนเมฆหรืออะไรแบบนี้ผมจะทำในไม้ที่เป็นลีลาไม้ที่กิ่งพุ่มใหญ่ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ถ้าไม้เราต้นบึกบึนแข็งแรงพุ่มก็จะต้องใหญ่ตามกำลังของต้นไม้ตามลักษณะของโครงสร้างนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมเองนะครับและเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือผมใช้ผ้า GO นะถ้าพวกจัดสวนเนี่ยเขาจะเรียกว่าผ้า GO Textile นะครับคือผ้าตัวนี้ปูแล้วป้องกันหญ้าขึ้นนะครับเขา
เขาจะใช้ในงานจัดสวนนะครับปูไว้แล้วหญ้าไม่ขึ้นแล้วเขาก็จะอาจจะใช้หินโรยหรือปูหญ้าเทียมหรืออะไรทับอีกทีหนึ่งอันนี้ผมลองใช้เทคนิคนี้ดูกับการปลูกต้นนี้ดูนะครับก็หญ้าไม่ขึ้นนะครับหญ้าไม่ขึ้นเขียวๆที่เห็นนั่นคือปุ๋ยนะครับคือปุ๋ยนะฮะเราก็ให้ไปในนี้เวลารดน้ำนะครับก็เขาจะซึมซับน้ำได้ดีนะครับแต่ว่าหญ้าจะไม่ขึ้นทะลุขึ้นมานะฮะอันนี้เป็นการทดลองใช้นะครับซึ่งหน้าร้อนแดดอาจจะแรงมากนะครับผมก็เลยลองใช้วิธีนี้ดูนะครับก็ได้ผลดีในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้ผ่านมาตอนนี้ตอนเย็นนะครับเวลาเย็นแล้วดินก็ยังชื้นๆอยู่นะครับอันนี้รากฝอยนะครับต้นนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางไปนะครับได้ดินใหม่รากฝอยเดินดีนะครับนี้ก็ทำให้รักษาความชื้นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับซึ่งได้ผลยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปนะครับให้ดูว่าวิธีการแบบนี้ดีไหมเหมาะสมกับไม้เมืองไทยหรือไม่นะครับต้นนี้เป็นต้นเพมน่าอีกต้นหนึ่งต้นนี้ผมได้โครงสร้างมาจากงานเหลืองจันทร์นะครับเมื่อหลายปีก่อนเหมือนกันนะฮะใช้เวลาสร้างนานพอสมควรนะครับเพราะว่าช่วงที่ต่อยอดตรงนี้ใช้ระยะเวลานานมากนะครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเพี้ยลงนะครับต้องไปรักษาเพี้ยไม้จะชะงักไปนานเลยนะครับนี้เสียบตั้งแต่ตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบตั้งแต่ตรงนี้เพราะฉะนั้นช่วงที่เลี้ยงเขียงเลี้ยงยอดให้มันใหญ่เนี่ยช่วงนั้นเสียเวลามากนะครับใช้เวลาไปหลายปีเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้ลงดินนะครับผมเลี้ยงในกระถางอย่างเดียวครับตอนนี้เริ่มเป็นทรงแล้วนะฮะก็อยู่ในช่วงที่กำลังเลี้ยงกิ่งนะฮะเหลือพุ่มบนอีกเล็กน้อยนะครับส่วนพวกซากพวกนี้เดี๋ยวก็จะแกะอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นซากธรรมชาติหมดเลยนะครับผมยังไม่ได้แกะไม่ได้แต่งเลยนะฮะโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบสร้างให้มันเก่าตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวพอนั้นแล้วเราอาจจะยาทาซากอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็เกาซากในบางส่วนนะฮะให้ดูเป็นธรรมชาตินะฮะอันนี้เป็นริ้วรอยธรรมชาติทั้งหมดนะครับจะเห็นว่าริ้วรอยของเขายิ่งเก่ายิ่งชัดเจนนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของต้นไม้นะครับนี่ก็เป็นเพมน่าอีกต้นหนึ่งที่ลงกระถางจริงแล้วนะครับต้นนี้ตะโกนาครับนะฮะก็เพิ่งได้มาเมื่อต้นปีนะฮะงานพฤกษาตะวันออกนะครับก็จริงๆชอบที่เขามีทรงที่มันตกมาแล้วนะครับตกมาจากธรรมชาติเลยนะฮะเป็นทรงธรรมชาติครับเพียงแต่ว่าเราต้องมาคัดกิ่งอะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมก็ทำกิ่งคัดกิ่งอะไรไปแล้วนะฮะแล้วก็เปลี่ยนกระถางนะครับลงอยู่ในกระถางจริงแล้วนะฮะอันนี้เลี้ยงกิ่งให้ใหญ่แล้วก็สร้างรายละเอียดนะฮะกิ่งทุกกิ่งเนี่ยชุดพวกนี้นะฮะผมคัดกิ่งไว้หมดแล้วนะครับกิ่งไม้ชุดนี้คัดกิ่งไว้หมดแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้มาเก็บงานอีกทีนึงนะฮะจะเห็นว่าลวดอมแล้วด้วยลวดเริ่มอมแล้วถือว่าโตเร็วพอสมควรนะครับนี่เป็นตะโกนานะครับที่เป็นทรงตกจากธรรมชาติเลยนะครับในการตกเขาเนี่ยมีลีลาที่ดีด้วยนะฮะเก่าแก่แล้วก็ตกเรียวเลยนะฮะเรียวต้นเรียวมาเลยต้นนี้น่าจะเคยลง Facebook เอาไว้นะฮะแต่ว่ายังไม่เคยถ่ายคลิปนะครับจะเห็นความเก่าแก่ของเขานะครับว่าเขาตกมามีลีลานะฮะที่คดงอดีนะฮะแล้วที่สำคัญคือตำแหน่งกิ่งเขามีมาหมดนะฮะตำแหน่งกิ่งแตกมาดีด้วยแล้วสร้างไม่นานนะครับไม้แบบนี้คือตกกิ่งเรียวนะครับสร้างยอดพุ่มเล็กน้อยนะฮะไม่สร้างใหญ่มากนะครับมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับที่เป็นเพื่อนเล่นบอนไซด้วยกันนะฮะบอกเหมือนแมมมอสนะฮะผมก็เลยเรียกมันไอ้แมมมอสนะฮะต้นนี้เขาจะเหมือนคล้ายๆช้างแมมมอสอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็เพื่อนคอมเมนต์มานะครับต้นนี้เพมน่านะครับต้นนี้เป็นไม้ที่เคยได้ยอดเยี่ยมจากจังหวัดกระบี่ในงานประกวดที่กระบี่นะครับแต่เป็นไม้ของพี่อมรจังหวัดสตูลนะครับผมก็ขอเปลี่ยนมือมานะครับแล้วก็มาทำกิ่งนะครับมีกิ่งบางส่วนนะฮะก็ทำใหม่นะครับผมก็ลองมาแก้ทำทรงใหม่นะครับแล้วก็มาเลี้ยงรายละเอียดเพิ่มเติมทางด้านบนนะฮะก็เริ่มได้รายละเอียดนะครับเพิ่งทำเสร็จนะครับยังไม่ได้ยกเข้าที่เลยครับ
ไม้ก็ให้รายละเอียดมาอีกเยอะเลยนะครับแล้วผมมาเลี้ยงกิ่งตกเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับด้วยโครงสร้างของเขาเจ้าของเดิมนะครับหรือพี่มอนเนี่ยแกทำวางโครงสร้างไว้ดีมากนะครับเข้าใจปลูกนะครับเข้าใจพลิกแพลงนะครับไม้ต้นนี้เดิมมันไม่น่าทรงจากธรรมชาติไม่น่าจะเป็นแบบนี้แกจับพลิกไปพลิกมานะฮะจนดูน่าประทับใจนะครับอันนี้เดี๋ยวจะเตรียมเข้าที่วางของเขานะครับตรงนี้เป็นโซนไม้เล็กๆนะฮะไม้จิ๋วนะครับผมได้รากโมกนะครับรากอันนี้เป็นรากโมกหนูลานะครับอันนี้เป็นรากของเขานะครับที่เวลาเราขุดต้นใหญ่ขึ้นมานะครับมันก็จะมีรากของเขาเนี่ยต้นใหญ่ที่เราลงดินไว้นะครับมันก็จะมีรากที่อยู่ในดินนะฮะก็ขุดเอาขึ้นมาทำนะครับก็ได้มาหลายเส้นนะครับแล้วมาทำเป็นไม้ลีลาแบบนี้มันทำเป็นไม้จิ๋วน่ารักมากนะครับซึ่งรากแบบนี้มันเป็นรากที่คดงอจากธรรมชาตินะครับและชุดนี้ผมมาเลี้ยงต่อนะฮะอันนี้เป็นรากโมกที่ขุดมานะฮะได้ผลพลอยได้จากการขุดต้นใหญ่นะครับต้นเล็กๆก็มาทำเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นต้นเล็กนะครับที่อันนี้ได้มาชุดหลังนะฮะทำก็ยังไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่แต่เริ่มเป็นทรงแล้วนะฮะชุดพวกนี้ผมก็จะทำไม่ว่าเส้นต้นเล็กใหญ่นะครับเส้นเล็กเส้นใหญ่ใช้ทำได้หมดนะครับในกรณีที่เป็นหลายๆเส้นอย่างต้นนี้นะครับต้นนี้สวยมากนะครับอันนี้ผมก็เดิมมี2เส้นนะฮะเดิมมีราก2เส้นแล้วมีกิ่งแต่งมานะฮะผมก็ดึงกิ่งมาทำเป็นรากนะครับก็ทำให้ดูรากเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ได้ฟอร์มแล้วนะฮะอันนี้เลี้ยงมาหลายปีนะครับอันนี้อย่างน้อยเลยเนี่ยผมต้องเลี้ยงมา2ปีนะครับต้นนี้2ปีกว่านะครับต้องมี2ปีกว่ารวมๆ3ปีนะฮะก็เริ่มเป็นทรงนะฮะอันนี้น่ารักเหมาะสำหรับใส่ชุดศิลป์นะครับแล้วก็เป็นไม้ที่ดูอาร์ตดีนะครับดูมีศิลปะมีจินตนาการนะครับอันนี้เป็นไม้ทรงลากหย่งนะครับโมกหนูลาครับอันนี้จากรากต้นมะสังครับอันนี้มาจากรากต้นมะสังครับก็มันคดงอดีนะครับก็สร้างตั้งแต่ตรงนี้นะฮะตัดรากออกมานะครับตัดรากออกมาแล้วก็ใช้บริเวณนี้มาปลูกครับซึ่งมะสังเนี่ยก็อัตราการรอดเนี่ยรอดน้อยกว่าโมกนะครับโมกอัตราการรอดมากกว่านะครับมะสังอาจจะมีเสียหายบ้างนะครับแต่ก็มันก็มีเสียหายนะฮะโมกก็มีเสียหายแต่ว่าเอาเท่าที่ได้นะครับนี่ก็เป็นรากโมกเช่นกันนะครับผมว่าเลี้ยงไปนานๆเขาจะดูน่ารักดีนะครับก็ตัดแต่งไปนะฮะผมว่าเขาน่ารักดีนะฮะอันนี้มีอยู่หลายต้นนะครับผมทำไว้แล้วก็เป็นทรงแล้วนะฮะนี่ก็2-3 ปีเหมือนกันนะครับเลี้ยงนะครับรากเขาจะสวยนะครับบิดงอตามธรรมชาติเราก็มาหาทรงเอาเองนะครับอันนี้เป็นไม้จินตนาการของจริงเลยนะครับก็ดูน่ารักดีนะครับนี่ก็เป็นโซนไม้จิ๋วไม้เล็กไม้จิ๋วนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งของบอนไซสวนบอนไซปองสาย5นะครับที่พุทธมณฑลสาย5ในโอกาสต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำสวนที่สุพรรณบุรีที่สาย5เพิ่มเติมนะครับสวัสดีครับ